จากวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ในสนามรบสู่สัญลักษณ์แห่งชัยชนะมาสู่แผ่นดินแต่เหตุใดวันนี้มันกลับกลายเป็นเพียงช้างชราที่ต้องหลั่งน้ำตาเดินเข้าหาพระพุทธองค์อย่างน่าเวทนาเป็นเพราะคำสั่งของพระราชาผู้ลืมคุณร่วมไขปริศนานี้กับเรื่องราวของช้างพัทวาติกะที่พระพุทธองค์ทรงไขด้วยพระองค์เองขอกำลังใจเล็กๆจากทุกท่านช่วยกดไลค์และกดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามขอบพระคุณมากค่ะณใจกลางแห่งแคว้นวังสะนครโกสัมพีนครอันรุ่งเรืองริมฝั่งมุนาตลาดคลาคล่ำด้วยผู้คนพ่อค้าวานิชจากแดนไกลพระสงฆ์ผู้สงบและชาวบ้านทั่วไปต่างดำเนินชีวิตภายใต้ร่มเงาของกำแพงเมืองสูงตระหง่านที่นี่คือศูนย์รวมแห่งศรัทธาของพุทธศาสนาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงเปี่ยมด้วยพระเมตตาในวันที่บรรยากาศอันแสนสงบและร่มรื่นได้เสด็จพระดำเนินออกจากพระคันธกุฎีอย่างสงบสำรวมเพื่อทรงออกบิณฑบาตยังชุมชนใหญ่แห่งนี้ทุกย่างก้าวของพระองค์แผ่วเบาเสมือนเท้าสัมผัสกลีบดอกบัวแรกแย้มขณะที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จกลับสู่โคสิตารามสายพระเนตรก็ทรงทอดเห็นช้างชราเชือกหนึ่งร่างกายของมันผ่ายผอมทรุดโทรมไปตามกาลเวลาหนังเหี่ยวย่นกระดูกปูดโปนทุกส่วนดวงตาคู่โตของมันนองไปด้วยหยาดน้ำตาที่ไหลรินไม่ขาดสายราวกับแบกรับความทุกข์ระทมมาเนิ่นนานแสนนานช้างเชือกนั้นค่อยๆก้าวเดินอย่างเชื่องช้าแต่เปี่ยมด้วยความหวังมุ่งตรงเข้ามาหาพระพุทธองค์แล้วพลันสุดกายลงคุกเข่าเบื้องหน้าราวกับสัตว์ผู้ทุกข์ยากที่มาวิงวอนขอความเมตตาจากพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นที่พึ่งเดียวของมันองค์พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเอื้อมพระหัตถ์อันอ่อนโยนสัมผัสเบาๆที่ศีรษะของช้างเชือกนั้นเหล่าพระสงฆ์และพระสาวกต่างสงบนิ่งเงียบงันด้วยความสงสัยพระองค์ทรงนิ่งอยู่ชั่วครู่ดุจดวงจิตกำลังอย่างลึกเข้าสู่ห้วงแห่งภพทรงกำหนดญาณทัศนะล่วงรู้ถึงกรรมและวิบากกรรมแห่งสรรพสัตว์ที่อยู่เบื้องหน้าพระผู้มีพระภาคเจ้าพัทวาติกะเธอเคยลากราชรถออกรบเหยียบศัตรูจนพ่ายและเป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะมาโดยตลอดเธอเปรียบดังแม่ทัพในรูปร่างของสัตว์มิตรแท้ที่ไม่เคยหวังสิ่งใดตอบแทนผู้เคยเป็นวีรสตรีช้างราชพาหนะประจำพระองค์กษัตริย์แห่งนครโกสัมพีเป็นช้างที่พระเจ้าอุเทนะก็ทรงรักและไว้วางพระทัยในตัวของเจ้ามากห้องคอกของเธอตั้งอยู่ในบริเวณชั้นในของพระราชวังมีคนเลี้ยงดูมากมายอาหารการกินบริบูรณ์การเวลาผ่านไปเมื่อเธอชราภาพลงไม่สามารถออกศึกหรือรับใช้พระราชาได้อีกพระเจ้าอุเทนะกลับธงลืมบุญคุณของเธอมีพระราชโองการให้นำช้างพัทวาติกะไปลากเกวียนขนอุจจาระให้เป็นช้างงานในเรือนหม้อเธอถูกล่ามไว้ลากเกวียนไปมาถูกดูหมิ่นจากผู้คนและสัตว์อื่นๆจากวีรชนแห่งสนามรบกลายเป็นสัตว์ต่ำต้อยในตรอกมุมเมืองหัวใจของเธอคงแหลกสลายนะพัทวาติกะเราเองรับรู้ได้ถึงความรู้สึกของเจ้าได้เช่นกันพัทวาติกะช้างชราเอ๋ยหลังจากทรงนิ่งไปชั่วขณะองค์พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงถอนพระหัตถ์ออกจากศีรษะช้างอย่างแผ่วเบาแล้วจึงทรงหันพระพักตร์อันสงบไปทางเหล่าพระภิกษุสงฆ์สาวกที่เฝ้ารอคอยอยู่เบื้องหลังด้วยพุทธดำรัสอันเปี่ยมด้วยเมตตาและพระปัญญาญาณว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายก่อนที่เราจะกลับสู่โคสิตารามตถาคตจะขอแวะเข้าเฝ้าพระเจ้าอุเทนะแห่งโกสัมพีก่อนเพื่อแสดงธรรมโปรดแด่พระองค์ไม่นานนักองค์พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงเสด็จพระดำเนินออกจากสถานที่นั้นด้วยพระบาทอันสงบสำรวมมุ่งตรงสู่พระราชวังของพระเจ้าอุเทนแห่งนครโกสัมพีเพื่อทรงแสดงธรรมโปรดแก่พระราชาผู้เป็นใหญ่แห่งแคว้นวังสะทันทีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จพระดำเนินเข้าสู่เขตพระราชฐานแห่งนครโกสัมพีกลิ่นหอมของดอกไม้จากอุทยานหลวงอบอวลไปทั่วราวกับต้อนรับการมาของพระองค์พระเจ้าอุเทนะกษัตริย์แห่งโกสัมพี
ทรงทราบข่าวการมาของพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงดีพระทัยอย่างล้นพ้นรีบทรงเสด็จออกไปเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ด้วยพระองค์เองณท้องพระโรงอันโอ้อาของพระราชวังโกสัมพีบรรยากาศภายในวังพลันเปี่ยมด้วยความปีติและศรัทธาประดุจแสงธรรมได้สาดส่องลงมายังบัลลังก์แห่งราชันข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญนี่เป็นบุญอันยิ่งใหญ่ของข้าพระองค์และมวลประชาแห่งนครโกสัมพีโดยแท้ที่พระพุทธองค์ผู้เป็นพระบรมศาสดาได้ทรงพระเมตตาเสด็จมายังสถานที่แห่งนี้ข้าพระองค์รู้สึกเป็นเกียรติอย่างหาที่สุดมิได้ขอพระองค์ได้โปรดทรงประทับนั่งณอาสนะอันสมควรเถิดพระเจ้าข้าองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงทอดพระเนตรเห็นพระเจ้าอุเทนะและทรงมีพระดำรัสขึ้นว่าดูกรมหาราชช้างนางพัทวาติกะที่เคยเป็นช้างต้นของพระองค์บัดนี้ถูกทอดทิ้งให้อยู่ในโรงเก็บขยะหลังวังแต่เมื่อเห็นเราเดินผ่านกลับแสดงความเคารพอย่างนอบน้อมพระเจ้าอุเทนะทรงมีท่าทีตกตะลึงและนิ่งเงียบองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสต่อว่าผู้ใดลืมคุณของผู้อื่นในอดีตเพียงเพราะรูปลักษณ์หรือประโยชน์เปลี่ยนไปผู้นั้นหาใช่มิตรแท้ไม่มิตรเช่นนี้ย่อมมีโทษยิ่งกว่าศัตรูเมื่อพระพุทธองค์ทรงตรัสพระธรรมอันลึกซึ้งถึงเรื่องราวของช้างพัทวาติกะทั่วทั้งท้องพระโรงก็พลันตกอยู่ในความเงียบสงบเมื่อพระพุทธองค์ได้ทรงตรัสถึงเรื่องราวและธรรมะอันลึกซึ้งเกี่ยวกับช้างพัทวาติกะจบลงองค์พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ทรงลุกขึ้นเสด็จพระดำเนินกลับสู่โคสิตารามปล่อยให้พระเจ้าอุเทนะประทับนั่งอยู่ท่ามกลางความเงียบทรงตระหนักแล้วว่าพระองค์ได้กระทำผิดอย่างมหันต์ต่อช้างพัทวาติกะสัตว์ผู้เคยทำคุณประโยชน์ให้มาโดยตลอดและทรงเสียพระทัยอย่างยิ่งในสิ่งที่ได้ทรงกระทำลงไปนำช้างพัทวาติกะกลับคืนสู่พระราชวังโดยทันทีและทรงดูแลช้างชรานางนี้เป็นอย่างดีไปจนถึงวาระสุดท้ายของนางวันต่อมาณกลางพันไม้ร่มรื่นของโคสิตารามเรือนยอดไม้ไหวตามแรงลมแผ่วเบาแสงแดดลอดผ่านใบไม้เป็นลำแสงพร่างพรายบนผืนดินเหล่าพระสงฆ์สาวกขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่งรายล้อมกันอย่างเป็นระเบียบแต่ละรูปสำรวมบ้างนั่งนิ่งภาวนาบ้างสนทนาแลกเปลี่ยนเรื่องธรรมะเบาๆด้วยน้ำเสียงสงบและเคารพพระพุทธองค์ทรงเสด็จมาเหล่าพระภิกษุสงฆ์ต่างพากันสนทนาถึงพระมหากรุณาธิคุณขององค์พระผู้มีพระภาคเจ้าที่ทรงมีต่อช้างพัทวาติกะต่างสรรเสริญในพระเมตตาและพระปัญญาญาณของพระองค์ที่ทรงชี้ให้พระเจ้าอุเทนะเห็นแจ้งในธรรมแต่พระพุทธองค์กลับตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายนี่มิใช่เป็นครั้งแรกที่เราได้ช่วยเหลือช้างเชือกนี้แท้จริงแล้วในภพชาติก่อนๆเราก็ได้เคยช่วยเหลือช้างพัทวาติกะมาแล้วเมื่อได้ยินดังนั้นเหล่าพระสาวกผู้ใคร่ในธรรมก็เกิดความสงสัยใคร่รู้จึงพร้อมใจกันกราบทูลอาราธนาให้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเล่าเรื่องราวในอดีตชาติที่พระองค์เคยช่วยเหลือช้างเชือกนี้ดูก่อนภิกษุทั้งหลายย้อนไปในอดีตการอันไกลโพ้นเมื่อครั้งที่พระโพธิสัตว์ยังเสวยพระชาติเป็นมนุษย์ได้บังเกิดเป็นบุตรของท่านอมาตย์ผู้ใหญ่ในรัชสมัยพระเจ้าทัลลหธรรมผู้ทรงปกครองกรุงพาราณสีเมื่อเติบใหญ่ขึ้นพระโพธิสัตว์ได้รับความไว้วางใจจากพระเจ้าทัลลหธรรมพระองค์ให้ดำรงตำแหน่งเป็นอมาตย์ผู้ใหญ่คอยถวายคำปรึกษาแก่พระองค์และในรัชสมัยนั้นพระเจ้าทัลลหธรรมยังทรงมีช้างพังคู่บารมีเชือกหนึ่งมันเป็นช้างที่เปี่ยมล้นด้วยพละกำลังอันน่าอัศจรรย์สามารถเดินทางได้ไกลหลายร้อยโยชน์โดยไม่เหน็ดเหนื่อยเป็นช้างศึกที่หาญกล้าโดดขยี้กองทัพศัตรูให้ราบคาบได้ดุจพลิกฝ่ามือด้วยความองอาจและแสนยานุภาพอันน่าเกรงขามทำให้ไม่มีศัตรูใดกล้าต่อกรพระเจ้าทัลลหธรรมจึงทรงยกย่องและให้เกียรติแก่ช้างพังเชือกนี้อย่างหาที่สุดมิได้พระองค์ทรงโปรดให้จัดหาอาหารอันเลิศเลิศมาบำรุงดูแลมันอย่างไม่ขาดตกบกพร่องไม่เพียงเท่านั้นพระเจ้าทัลลหธรรมยังทรงเสด็จไปเยี่ยมเยียนช้างคู่บารมีเชือกนี้อยู่เป็นนิดด้วยพระองค์เอง
ทรงเอาพระทัยใส่ในทุกสุขของมันอยู่เสมอราวกับเป็นบุตรในอุทธรช้างพังจึงได้รับการดูแลอย่างดีที่สุดเปี่ยมด้วยความรักและความภักดีจากพระราชาและยังคงทำหน้าที่อันยิ่งใหญ่สื่อไป แต่แล้วเมื่อการเวลาล่วงเลยไปช้างพังผู้ทรงพลังก็เริ่มแก่ชราลงน่าเศร้าที่พระราชาทรงละเลยคุณงามความดีในอดีตทรงยึดเกียรติยศและเครื่องประดับอันสูงส่งทั้งหมดคืนปล่อยให้มันต้องเดินออกจากพระราชวังเข้าสู่ป่ากว้างใหญ่โดยลำพังไร้ซึ่งผู้ดูแลปกป้องใดๆมันต้องเดินโซซัดโซเซหาหญ้ากินเองตามยถากรรมอย่างน่าเวทนาชีวิตที่เคยรุ่งโรจน์พลันดับวูบเหลือเพียงความโดดเดี่ยวและทุกข์ทรมานในป่าลึกอยู่มาวันหนึ่งพระเจ้าทัลลหธรรมทรงสังเกตเห็นว่าเครื่องปั้นดินเผาในพระราชวังมีไม่เพียงพอจึงทรงเรียกช่างปั้นดินเผาเข้ามาสอบถามถึงสาเหตุช่างปั้นดินเผากราบทูลด้วยความกังวลว่าข้าแต่พระราชาผู้เป็นใหญ่เหตุเพราะพวกข้าพระองค์ไม่มีโคเทียมเกวียนที่จะขนมูลวัวอันจำเป็นยิ่งในการเผาเครื่องปั้นพะยะค่ะ เมื่อทรงได้ยินคำบอกเล่าของช่างปั้นดินเผาพระเจ้าทัลลหธรรมทรงอยู่ในความกังวลเรื่องเครื่องใช้ในพระราชวังจึงทรงดำริให้นำช้างศึกที่ชราแล้วเชือกนั้นที่เคยถูกปล่อยไปอยู่นอกเมืองให้กลับมาเพื่อใช้ขนมูลวัวแม้มันจะแก่ชราแต่ก็คงยังมีกำลังพอที่จะทำประโยชน์ให้ได้บ้างวันหนึ่งตถาคตได้ผ่านไปเห็นสภาพของช้างชราเชือกนั้นที่ถูกใช้งานอย่างหนักในยามบั้นปลายตถาคตรู้สึกสังเวชยิ่งนักพระองค์ทรงทอดทิ้งช้างเชือกนั้นเมื่อช้างชราลงก็ต้องยากลำบากต่อการหาอาหารกินแถมยังต้องมาทำงานหนักขนมูลวัวเช่นนี้ทุกข์ของช้างเชือกนั้นช่างแสนสาหัสเหลือเกินรับรู้จากสายตาของช้างที่มองมาซึ่งความทุกข์ระทมของเจ้าช้างชราตถาคตจึงนำความไปกราบทูลต่อพระราชาถึงทุกข์อันแสนสาหัสที่ช้างชรากำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้แทนเจ้าช้างเชือกนั้นเมื่อตถาคตในขณะนั้นยังเป็นพระโพธิสัตว์ได้กลับถึงพระราชวังแล้วก็มิได้รอช้าได้รีบตรงเข้าไปยังท้องพระโรงเพื่อเข้าเฝ้าพระราชาพระเจ้าทัลลหธรรมทันทีเพื่อกราบทูลถามถึงเรื่องราวความเป็นไปแทนช้างเชือกนั้นข้าแต่มหาบพิตรข้าพระพุทธเจ้าระลึกได้ว่าเคยมีช้างศึกตัวหนึ่งซึ่งครั้งหนึ่งเคยออกรบอย่างห้าวหาญและองอาจเหนือใครในแคว้นนี้บัดนี้เกิดอะไรขึ้นกับช้างศึกเชือกนั้นหรือพะยะค่ะพระราชาพระองค์ทรงตอบกลับด้วยพระสุรเสียงราบเรียบดุจมิได้ใส่พระทัยนักว่าช้างเชือกนั้นเหรือมันคงจะอยู่ที่ใดที่หนึ่งในป่านั่นแหละหรือบางทีก็อาจจะกำลังลากมูลวัวอยู่เป็นแน่ข้าแต่พระองค์ผู้เป็นมหาราชการกระทำเช่นนั้นไม่ถูกต้องเลยที่พระองค์ได้ทรงมอบช้างศึกผู้ภักดีที่เคยเคียงคู่บารมีท่านมาตลอดชีวิตให้ไปแก่ช่างปั้นดินเผาเพื่อนำไปใช้งานหนักลากมูลวัวเช่นนี้ข้าแต่มหาราชขอพระองค์ทรงโปรดฟังคำของข้าพระองค์ด้วยเถิดเนื่องด้วยการเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนมนุษย์จึงมอบเกียรติยศให้แก่ผู้อื่นทว่าเมื่อใดไม่เห็นว่าจะได้รับผลตอบแทนใดๆจากผู้นั้นแล้วก็ละทิ้งเขาผู้ที่ได้รับคุณแต่มิได้ตอบแทนคุณนั้นอย่างเหมาะสมจะต้องประสบกับความล้มเหลวและความพินาศพะยะค่ะเปรียบประดุจดังที่พระองค์ทรงกระทำกับช้างพังผู้ภักดีเชือกนี้เมื่อมันยังแข็งแรงสามารถออกศึกได้นำชัยชนะและความยิ่งใหญ่มาสู่พระองค์ก็ทรงให้เกียรติยกย่องเมื่อมันแก่ชราลงไม่มีเรี่ยวแรงไม่มีประโยชน์ในราชกิจแล้วก็ทรงละเลยทอดทิ้งให้ต้องอยู่อย่างยากลำบากต้องเร่ร่อนในป่าซ้ำยังถูกใช้งานหนักขนมูลวัวในยามบั้นปลายชีวิตอีกพระยะค่ะ
ข้าแต่มหาราช ในทางตรงกันข้าม ผู้ใดที่ได้รับคุณและตอบแทนคุณนั้นอย่างเต็มที่ ย่อมประสบแต่ความสำเร็จและความสุขที่ยั่งยืนในชีวิต นี่คือสัจธรรมอันเที่ยงแท้พะยะค่ะ การรู้คุณต่อผู้มีอุปการะคุณ และการตอบแทนคุณนั้นอย่างสุดกำลัง จะเป็นประโยชน์ต่อตัวพระองค์เองอย่างแท้จริง บุคคลที่มีความกตัญญูรู้คุณ ย่อมนำผู้นั้นไปสู่สุขติภูมิ ถึงซึ่งสวงสวรรค์พระเจ้าข้าเมื่อพระเจ้าทลหธรรมทรงสดับพระราชดำรัสแล้ว จึงทรงมีพระบัญชาโดยทันที ให้คืนเกียรติยศและศักดิ์ศรีทั้งหมดที่เคยประทานให้แก่ช้างชราผู้ภักดีเชือกนั้น และให้นำช้างกลับมาดูแลอย่างดีดังเดิมในพระราชวัง ดูกรภิกษุทั้งหลาย ช้างชราที่เราได้เคยช่วยเหลือในอดีตชาติเชือกนั้น บัดนี้ก็คือช้างพัทวาติกะในปัจจุบัน ส่วนพระเจ้าทัลลหธรรมในการนั้น ก็คือพระอานนท์ในปัจจุบันนี้ ดูกรภิกษุทั้งหลาย จากเรื่องราวทั้งหมดที่ตถาคตได้เล่ามานี้ ย่อมบ่งบอกให้เห็นอย่างชัดแจ้งถึงบุคคลที่หาได้ยากยิ่งนัก มีอยู่สองจำพวกในโลกนี้ บุคคลจำพวกที่หนึ่งที่หายากนั้น คือบุพการี หมายถึงบุคคลผู้ที่กระทำความดี หรือทำคุณประโยชน์ให้ผู้อื่นก่อน โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน มิได้รอคอยให้ใครมาร้องขอ และบุคคลจำพวกที่สองที่หาได้ยากยิ่งนั้น ก็คือกตัญญูกตเวที หมายถึงบุคคลที่รู้คุณที่ผู้อื่นได้กระทำไว้ให้แก่ตน และตอบแทนคุณที่ได้รับมาอย่างเหมาะสม เจตนาหิภิกขเวทานังทธามิติทานังทินนังโหติ การให้ย่อมเป็นทานเพราะเจตนาบริสุทธิ์ ปุพการีนังณวิสมาเรยะ อย่าลืมบุญคุณของผู้เคยเกื้อกูลเรา ขอกำลังใจเล็กๆ จากทุกท่าน ช่วยกดไลค์และกดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม ขอบพระคุณมากค่ะ